อ๋อคือคิดภาพเหมือนเรานอนเตียงกันแล้วมีพยาบาลมาแล้วก็แบบขอปิดม่านหน่อยนะคะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเจาะตรงเขาเรียกว่าอะไรตรงพื้นของอีกห้องหนึ่งสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับพีทแล้วก็นิวไลฟ์สไตล์นะครับวันนี้ EP นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการออกแบบห้องถ้าจะลงลึกไปกว่านี้ก็คือในการกั้นห้องให้เป็นสัดส่วนนั่นเองเพราะว่ามีลูกเพจอะไรหลายคนพิมพ์ถามมาทั้งใน YouTube ก็ดีหรือว่า Inbox ก็ดีเนาะเขาได้ซื้อห้องขนาดสตูดิโอมาแล้วทีนี้เขามาปรึกษาเราว่าอยากจะกั้นห้องยังไงให้เป็นสัดส่วนดีเพราะว่าถ้าพูดถึงของขนาดคอนโดในปัจจุบันนะครับมันก็จะมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆใช่ไหมบางโครงการเนี่ยก็ให้มาเล็กสุดประมาณ22ตารางเมตรความเป็นสตูดิโอเนี่ยเขาไม่มีผนังไม่มีพาร์ติชันหรือว่าไม่มีผนังกระจกกั้นเป็นสัดส่วนอยู่แล้วเวลาที่เพื่อนมาห้องเนี่ยก็จะให้ดูเป็นสัดส่วนไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับส่วนของที่นอนมากนักอะไรอย่างเงี้ยอยากให้อยู่ในส่วนเฉพาะส่วนนั่งเล่นแถมบางโครงการเนี่ยเขาก็มีเฟอร์นิเจอร์ฟิตอินมาให้ด้วยเนาะจะทำให้เรากั้นห้องลำบากหรือย้ายเฟอร์นิเจอร์ลำบากก่อนที่เราจะพูดถึงวัสดุที่จะมากั้นห้องอย่างเป็นสัดส่วนกันนะครับพี่ก็อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องคอนโดนิวแล้วก็ EP ดีด้วยนะครับสำหรับวัสดุที่เราจะมากั้นห้องกันนะครับเราจะเลือกวัสดุประเภทไหนนำมากั้นห้องเป็นสัดส่วนเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนที่อยู่อาศัยในห้องนั้นหรือว่าเพื่อนอาจจะมาห้องบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาดูกันว่าวัสดุชิ้นไหนที่จะเหมาะสมในการกั้นห้องและสุดท้ายก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายครับที่เราต้องมาคำนึงว่าเราสามารถซัพพอร์ตได้มากแค่ไหนนะครับซึ่งในส่วนของค่าใช้จ่ายเนี่ยในแต่ละวัสดุต่างๆเนี่ยพีทขอยกไว้ในช่วงท้ายนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีราคาเท่าไหร่บ้างพีทก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำความรู้จักกับแปลนกันก่อนที่เป็นสตูดิโอไทป์นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคอนโดมิเนียมมันก็จะมีฟังก์ชันหลักๆอยู่4ฟังก์ชันด้วยกันใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำครัวส่วนนั่งเล่นแล้วก็ที่นอนใช่ไหมครับต้องบอกก่อนว่าห้องน้ำเนี่ยมันเป็นสัดส่วนอยู่แล้วเนาะแต่บางโครงการเนี่ยอาจจะทำครัวเป็นสัดส่วนหรือไม่เป็นสัดส่วนให้ก็คือเขาอาจจะไม่ได้กั้นให้อะไรอย่างเงี้ยจะเชื่อมต่อกับห้องนั่งเล่นหรือห้องนอนไปเลยอันนี้เราต้องดูอีกทีและแปลนโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นแนวลึกใช่ไหมครับมันมีหลายๆโครงการที่เป็นแนวลึกเนาะก็คือมันจะไล่ตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาจะเป็นส่วนครัวส่วนห้องน้ำที่ติดอยู่กับประตูทางเข้าอยู่แล้วเนาะแล้วก็จะเป็นส่วนนั่งเล่นแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นส่วนห้องนอนที่ติดกับระเบียงหรือว่าติดกับช่องเปิดช่องแสงหน้าต่างอะไรก็ตามแต่เนาะอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นห้องแบบแปลนหน้าเลยถ้าดูในภาพนะครับก็จะมีบางโครงการเหมือนกันนะที่อาจจะเป็นสัดส่วนขึ้นมาหน่อยเนาะก็คือเปิดประตูเข้าไปมันก็จะเป็นห้องนั่งเล่นเลยเป็นส่วนห้องนอนแล้วก็ครัวเนี่ยก็จะติดอยู่กับริมระเบียงหรือว่าช่องเปิดก็ตามแต่อันนี้ก็จะดูเป็นสัดส่วนมากขึ้นก็ตามภาพที่พีขึ้นให้นะครับอยากให้เป็นสัดส่วนแต่ไม่มีอะไรมากั้นเนี่ยก็คงไม่ได้ใช่ไหมแต่เราจะกั้นด้วยอะไรนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับซึ่งแปลนทุกแปลนเนี่ยทั้งแปลนแนวลึกหรือว่าแปลนที่เป็นหน้ากว้างเนี่ยก็สามารถกั้นได้หมดแหละแต่จะใช้วัสดุอะไรกั้นนั้นเราไปดูกันเลยครับวัสดุชิ้นแรกนะครับก็คือผ้าม่านนั่นเองผ้าม่านเนี่ยเป็นวัสดุที่สามารถไม่ต้องทำโครงข้าวอะไรเยอะมากมายแค่เราติดรางเนี่ยไว้ที่อาจจะไว้ที่ผนังหรือว่าไว้ที่เพดานได้เลยเนาะก็คือสามารถเลื่อนเปิดปิดใช้งานได้ง่ายมากทีนี้เนี่ยม่านเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบหลายชนิดใช่ไหมครับก็จะมีทั้งม่านจีบม่านม้วนหรือว่าม่านพับอะไรอย่างเงี้ยทุกคนสามารถนำมาใช้เป็นส่วนของการกั้นห้องได้ทั้งหมดเลยเนาะแต่ถ้าง่ายที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นม่านจีบนั่นเองที่เป็นม่านรางที่เลื่อนไปเลื่อนมาครับเราอาจจะเลือกวัสดุให้มันเข้ากับการตกแต่งห้องสักหน่อยอาจจะเป็นผ้าลินินผ้าที่มีความแบบเขาเรียกว่าลมพัดมันก็ไหวๆมันก็จะได้ดูซอฟต์มากขึ้นเนาะแล้วก็เลือกการใช้สีครับอาจจะเป็นสีที่มีความซอฟต์มีความขาวหรือว่าอาจจะเป็นสีขุ่นๆให้แสงลอดเข้ามาได้อย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราต้องมองว่าม่านที่อยู่ระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่นเนี่ยเราไม่ได้กั้นแสงสว่างเนาะเราแค่กั้นบังสายตาจากคนที่เข้ามาภายในห้องเท่านั้นนะครับผมคิดว่าม่านมันเหมือนกับแบบเป็นม่านในโรงพยาบาลอย่างอ๋อคือคิดภาพเหมือนเรานอนเตียงกันแล้วมีพยาบาลมาแล้วก็แบบขอปิดม่านหน่อยนะคะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันเนี้ยมันก็แอบคล้ายๆเหมือนกันแต่เราสามารถเลือกวัสดุเลือกสีของม่านให้มันดูเข้ากับ mood and tone ของการแต่งห้องของเราได้ทีนี้ถ้าเลือกสีเขียวภาพมันอาจจะเหมือนโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกไปอาจจะเลือกสีขาวที่มันแบบขุ่นๆหน่อยหรือว่า
หรือว่ามีความโปร่งแสงหรือว่าการเลือกผ้าประเภทของผ้าอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาใช้ได้อย่างเงี้ยครับมันก็จะแบบมูดแอนโทนก็จะแบบซอฟๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งวัสดุที่สามารถมากั้นห้องได้นะครับอีกวัสดุหนึ่งเป็นที่นิยมในการกั้นห้องที่เป็นแนวลึกแบบนี้นะครับก็คือบานเลื่อนนั่นเองบานเลื่อนเนี่ยก็เป็นบานเลื่อนกระจกใช่ไหมมันก็จะมีหลากหลายแบบทั้งบานเลื่อนทั้งบานเฟียมบานฟิกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถนำมากั้นได้หมดเลยมันก็จะมีรูปแบบที่แบบแตกต่างกันออกไปให้ความรู้สึกแตกต่างกันออกไป บานปิกกับบานเพื่อนบานเพื่อนคืออะไรอะ ไม่ใช่บานเฟือมบานเฟียมคือบานเฟียมเนี่ยมันจะเป็นบานที่สามารถแบบเราพับทบไปทบมาครับก็คือมันเปิดได้สุดเลยแล้วก็ปิดได้สุดได้เหมือนกันมันก็จะเป็นแบบเหมือนแบบบานที่มันพับไปมาแล้วก็ปิดกันอะไรอย่างเงี้ยส่วนบานฟิกเนี่ยก็จะเป็นบานกระจกที่เราเหมือนแบบกั้นธรรมดาครับเราคือมันฟิกไว้มันเปิดมันขยับอะไรไม่ได้เลยมันก็จะฟิกไว้อย่างนั้นนะครับอันนี้เขาเรียกว่าบานฟิก แล้วข้อดีข้อเสียของแต่ละบานเหล่านี้ เอาพูดถึงข้อดีก่อนแล้วกันเนาะประตูบานเลื่อนใช่ไหมก็คือมันทำให้เห็นเลยว่ามันสามารถกั้นให้เป็นสัดส่วนได้มากขึ้นอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าเรามีเครื่องปรับอากาศอยู่ในส่วนห้องนอนเนี่ยก็คือเวลาเรานอนก็จะปิดประตูใช่ไหมมันก็จะทำให้เราอะไม่เปลืองไฟมากนักแล้วมันก็จะเย็นเฉพาะส่วนในส่วนห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะได้ประมาณนี้ในส่วนของบานเฟียมเนี่ยข้อดีมันก็พอๆกันข้อดีของมันเนี่ยก็คือมันสามารถเปิดความกว้างเปิดสเปซได้กว้างมากขึ้นนะครับประตูมันก็จะพับไปมันก็จะมีสเปซที่กว้างมากขึ้นมันก็จะเหมือนไม่มีอะไรมากั้นอะไรอย่างเงี้ยครับในส่วนบานฟิกมันก็จะฟิกไปเลยแต่มันก็จะกันในส่วนของแอร์แบบที่แบบออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เราสามารถต้องเดินไปเดินมาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็จะเป็นข้อดีที่มันดูกั้นแบบเป็นสัดส่วนจริงๆให้ความรู้สึกว่าเป็นสัดส่วนจริงๆในส่วนข้อเสียใช่ปะในส่วนข้อเสียเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงหน่อยแพงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันโดยเรื่องของความกว้างของขนาดห้องด้วยเนาะและในเรื่องของความสูงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องเงินนั่นแหละที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายที่สูงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับต่อไปก็คือจะเป็นวัสดุที่ชื่อว่าโพลีคาร์บอเนตครับโพลีคาร์บอเนตหลายคนอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นชื่อใช่ไหมแต่ถ้าให้เห็นภาพเนี่ยมันก็ทุกคนก็จะลองออกมากขึ้นเพราะว่าโพลีคาร์บอเนตเนี่ยเป็นวัสดุเป็นเรียกว่าเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งครับที่มีความแข็งแรงในวงการก่อสร้างครับเขาก็จะใช้วัสดุนี้ไม่ว่าจะทำผนังทำหลังคาก็คือใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกอาคารเลยนะครับเป็นวัสดุที่แข็งแรงมากๆแล้วข้อดีของโพลีคาร์บอเนตคืออะไรครับพี่ ข้อดีของมันก็คือจะมีน้ำหนักเบาแล้วก็ราคาเนี่ยอาจจะไม่สูงมากนะครับแต่ส่วนข้อเสียใช่ไหมส่วนข้อเสียเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเราต้องทำโครงข้าวครับเหมือนกับผนังทั่วไปเลยแล้วก็มันก็จะมีความขุ่นๆจะไม่ได้ใสก็คืออาจจะไม่ได้สามารถมองทะลุได้ครับแต่เราก็สามารถกั้นห้องได้แล้วก็ทำให้แสงลอดเข้ามาได้เหมือนกันมาดูวัสดุต่อไปกันนะครับวัสดุต่อไปก็คือจะเป็นพวกแบบไฟเบอร์ซีเมนต์สมาร์ทบอร์ดยิปซัมบอร์ดชื่อต่างๆเหล่านี้เราอาจจะคุ้นชื่อกันมาบ้างแล้วนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็สามารถนำมากั้นผนังกั้นห้องได้นะครับแต่ละประเภทมันก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปเนาะอย่างเช่นพวกแบบสมาร์ทบอร์ดไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยเขาเป็นพวกเดียวกันนะครับก็คือมันก็จะสามารถกั้นห้องได้ไม่ติดไฟไม่ลามไฟไม่ก่อให้เกิดสารพิษส่วนยิปซัมบอร์ดนะครับก็คุณสมบัติไม่ต่างกันนะครับก็คือไม่ติดไฟไม่ลามไฟไม่ก่อให้เกิดสารพิษเช่นเดียวกันนะครับแต่ยิปซัมบอร์ดเนี่ยก็จะใช้ได้เฉพาะในส่วนของภายในอาคารเท่านั้นนะครับบอร์ดเนี่ยที่เอากาวแปะผนังใช่ไหม กาวแปะก็ไม่น่าจะใช่ยิปซัมบอร์ดแล้วนะเพราะว่ายิปซัมบอร์ดมันมีความหนานะมันมีทั้ง12มิล16มิลอะไรอย่างเงี้ยวิธีการติดตั้งเนี่ยเราต้องทำโครงข้าวก่อนใช่ไหมก็คือเราจะทำขนาดผนังเท่าไหร่แล้วก็ทำโครงข้าวไว้มันก็จะมีทั้งโครงข้าวอลูมิเนียมโครงข้าวไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นำแผ่นยิปซัมบอร์ดเนี้ยมาติดให้ได้กั้นเป็นแบบเป็นผนังอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าใช้กาวไม่น่าจะอยู่นะ แล้วข้อดีข้อเสียของยิปซัมบอร์ดพวกสมาร์ทบอร์ดนี่แหละครับ จริงๆข้อดีมันก็จะคล้ายๆกับพวกประตูกระจกอะไรต่างๆคือมันสามารถกั้นได้เป็นสัดส่วนได้มากขึ้นนะครับแต่ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือด้วยความที่มันเป็นห้องสตูดิโอไทยเงี้ยถ้าไปกั้นทึบทั้งหมดเนี่ยแน่นอนว่าแสงมันจะไม่เข้ามาแน่นอนแล้วก็มันจะทำให้ห้องดูอึดอัดมากขึ้นด้วยนะครับ
ก็เป็นวัสดุที่สามารถกั้นห้องได้แต่อาจจะไม่แนะนำกับห้องสตูดิโอไทยนั่นเองมาถึงวัสดุสุดท้ายนะครับมันก็ไม่ได้เชิงวัสดุหรอกมันน่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์มากกว่าก็คือเฟอร์นิเจอร์ชั้นวางของลอยตัวที่สามารถนำมากั้นระหว่างห้องส่วนของห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นได้นั่นเองนะครับถ้าดูในภาพเนาะก็คือภาพตัวอย่างมันก็จะแบบเห็นว่าไอ้ชั้นวางของธรรมดานี่แหละมันก็สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของผนังกั้นห้องแยกส่วนได้ให้เป็นสัดส่วนมากขึ้นนะครับชั้นวางของมันก็จะมีแบบหลักๆก็คือแบบ2ประเภทนะครับก็คือชั้นที่เป็นลักษณะลอยตัวคือเราสามารถซื้อแล้วก็นำมาวางได้เลยนะครับชั้นอีกประเภทหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นชั้นที่เหมือนสั่งทำพิเศษนะครับความแตกต่างก็คือเราสามารถออกแบบฟังก์ชันที่เราสามารถใช้งานจริงๆได้อย่างเช่นชั้นเนี่ยก็สามารถทำเป็นโต๊ะทำงานได้เหมือนกันนะก็คือเราก็ออกแบบไว้แล้วก็ให้ร้านเฟอร์นิเจอร์ที่เขารับทำเนี่ยก็คือทำขึ้นมาเป็นพิเศษให้เหมาะกับขนาดของห้องระยะของห้องอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะยึดพื้นกับฝ้าเพดานให้มันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับจะไม่เจาะทะลุขึ้นไปเจอห้องข้างบนใช่ไหมไม่ทะลุก็คือส่วนมากมันจะเป็นฝ้าก่อนแต่ถ้าคอนโดไหนไม่มีฝ้ามันแบบเปื่อยๆเนี่ยมันก็จะแบบเจาะตรงเขาเรียกว่าอะไรตรงพื้นของอีกห้องนึงอย่างนี้โครงการส่วนใหญ่มันก็จะมีฝ้าเพดานมาให้คือเราสามารถยึดจากฝ้าเพดานได้เลยแต่ถ้าโครงการไหนไม่มีฝ้าเพดานเนี่ยมันก็สามารถยึดกับเพดานที่เป็นปูนได้ครับก็สามารถยึดได้เหมือนกันแล้วคือแต่มันไม่ทะลุไปถึงข้างบนนะมันก็สามารถยึดได้ครับจากทั้งหมดนะครับก็เป็นวัสดุนะครับที่ทุกคนก็สามารถมากั้นห้องได้อย่างเป็นสัดส่วนนะครับในส่วนต่อไปมันเป็นการยกตัวอย่างดีกว่าว่าถ้าเรามีห้องขนาดนี้เราจะสามารถปรับปรุงกั้นสัดส่วนเป็นยังไงได้บ้างมีแปลนนี้นะครับซึ่งเป็นแปลนสตูดิโอไทป์ขนาด27ตารางเมตรมันก็จะเป็นห้องแนวลึกใช่ไหมเรามาดูกันก่อนก็คือฟังก์ชันหลักๆพอเดินเข้าไปในห้องครับมันก็จะเป็นในส่วนครัวที่เขาแยกสัดส่วนมีกั้นกระจกไว้อย่างเรียบร้อยแล้วในส่วนต่อไปมันก็จะเป็นในส่วนของที่นอนแล้วก็ถัดออกไปก็คือจะเป็นส่วนของพื้นที่นั่งเล่นเนี่ยที่ติดกับช่องเปิดแล้วก็ระเบียงนะครับมีตั้งโจทย์มาแล้วกันเนาะว่าเป็นคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ทำงานอยู่ที่ห้องเนาะมีเพื่อนมาสังสรรค์มากินข้าวมาดูหนังด้วยกันเนี่ยบ่อยๆอย่างเงี้ยเราจะสามารถกั้นห้องให้เป็นสัดส่วนและดูน่าสนใจยังไงได้บ้างจากโจทย์แล้วเนี่ยก็คือคนที่อยู่อาศัยในห้องนี้เขาทำงานใช่ไหมเขามีเพื่อนมาบ่อยใช่ไหมแสดงว่าเขาต้องการพื้นที่ทำงานและต้องการพื้นที่ที่เป็นสัดส่วนเมื่อเพื่อนมาที่ห้องแสดงว่าเขาก็ไม่อยากให้เพื่อนเนี่ยไปรบกวนในส่วนที่นอนมากเท่าไหร่นักใช่ไหมครับทีเนี้ยพีทก็เลยอยากจะสลับฟังก์ชันกันระหว่างพื้นที่นั่งเล่นกับส่วนของที่นอนก็คือเราเนี่ยจะเอาเตียงเนี่ยไปไว้แทนในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นก็คือที่อยู่ตรงติดกับหน้าต่างช่องเปิดต่างๆแทนนะครับทีนี้ถ้าดูจากระยะแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำเตียงเข้าไปได้ก็คือเราต้องวัดระยะก่อนเนาะแล้วก็เอาพื้นที่ของพวกเฟอร์นิเจอร์โซฟาต่างๆมาสลับไว้ตรงหน้าห้องน้ำแทนมันก็จะได้พื้นที่นั่งเล่นพื้นที่ทำงานอยู่ในส่วนตรงกลางของห้องและทีนี้พีก็จะแนะนำกั้นพื้นที่อย่างเป็นสัดส่วนให้มากขึ้นนะครับระหว่างที่นอนกับพื้นที่นั่งเล่นโดยพีจะใช้เฟอร์นิเจอร์ชั้นวางของต่างๆมาเป็นตัวแบ่งนี้คือแบ่งยังไงก็คืออย่างที่บอกเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นชั้นวางของอาจจะกั้นสายตาไม่ได้ 100% มากเท่าไหร่นักนะครับแต่มันก็สามารถกั้นได้โดยที่เราจะออกแบบชั้นต่างๆนี้ใหม่นะครับก็คือเราจะมีทั้งชั้นวางของมีทั้งตู้เก็บของอยู่ในเป็น partition อยู่ในชั้นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับเราอาจจะสลับตำแหน่งเป็นแรนดอมหน่อยตรงนี้ไว้จุดวางของนะตรงนี้ไว้เก็บของนะก็คือจะมีบานปิดไว้ให้เรียบร้อยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีพื้นที่สามารถทำเป็นโต๊ะทำงานได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือตามภาพนี้เลยเราก็สามารถนั่งทำงานตรงชั้นวางของตรงนี้ได้เวลาเพื่อนมาเนี่ยเราก็สามารถนำเก้าอี้ทำงานมาให้เพื่อนนั่งหรือว่าเรานั่งเองอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันก็จะมีพื้นที่นั่งเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยประกอบกับโซฟามันก็จะมีพื้นที่สังสรรค์ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับทีเนี้ยถ้าเราอยากจะให้ปิดบังสายตาจากเพื่อน 100% เลยเนี่ยเราก็สามารถติดตั้งม่านเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันบางทีเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ก็สามารถนำมาแก้ไขปัญหาได้นะครับก็เพียงแค่เช็คกับตัวเองว่าไลฟ์สไตล์ของเราเป็นแบบไหนเท่านั้นเองเนาะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเนาะอาจจะไม่แนะนำก็คือพวกแบบกั้นห้องโดยใช้พวกยิปซัมบอร์ดต่างๆหรือไฟเบอร์ซีเมนต์ต่างๆที่มากั้นห้องเนี่ยมันอาจจะทำให้ของเราทึบมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเองอาจจะคำนึงไปถึงในอนาคตครับถ้าสมมติว่าใครอยากจะรีโนเวทห้อง
องเพิ่มเติมเนี่ยเวลาที่จะมารื้อถอนหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะเสียทั้งเวลาแล้วก็เสียเงินเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับในส่วนของชั้นวางของหรือม่านต่างๆอาจจะง่ายกว่าต่อไปมาในส่วนของเรื่องการสรุปค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับพีเนี่ยขึ้นภาพในส่วนของราคาแล้วก็ขนาดไว้ให้นะครับก็มันก็จะมีทั้งม่านใช่ไหมมีทั้งประตูกระจกในรูปแบบต่างๆใช่ไหมครับทั้งวัสดุโพลีคาร์บอเนตสมาร์ทบอร์ดแล้วก็ชั้นวางของในส่วนของชั้นวางของรอยตัวต่างๆเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้มีราคาที่เจาะจงมากนักเนาะเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของขนาดในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยดิเมนชันต่างๆความสูงต่างๆอาจจะต้องให้ทางร้านเฟอร์นิเจอร์เขาตีราคามาอีกทีนึงนะครับว่าขนาดเท่านี้มันจะเป็นราคาเท่าไหร่ได้บ้างมาถึงต่อไปนะครับก็คือข้อควรระวังนะครับที่แบบเราต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนั่นก็คือขนาดของลิฟต์ในการขนของนั่นเองโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางโครงการเนี่ยเขาก็จะมีลิฟต์ขนของใช่ไหมครับซึ่งเราต้องไปสำรวจก่อนนะว่าลิฟต์ขนของนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะขนของพวกประตูต่างๆชั้นวางของต่างๆได้ขนาดดิเมนชันสูงสุดเท่าไหร่นะครับเพราะสมมติว่าถ้าเราออกแบบมาแล้วเนี่ยแล้วเราสั่งซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะแล้วมันขนของขึ้นมาห้องเราไม่ได้เนี่ยก็คือเราก็ต้องแบบปรับเปลี่ยนแบบใหม่หรือว่าต้องทิ้งเฟอร์นิเจอร์นั้นไปเลยหรือทีเนี้ยมันก็เลยเป็นข้อควรระวังที่เราต้องเช็คขนาดลิฟต์ก่อนเลยก่อนที่เราจะออกแบบอีกนะก็คือมันก็ต้องออกแบบให้สัมพันธ์กับการใช้งานในการขนของขึ้นมาด้วยในการเข้าห้องเข้าประตูอะไรต่างๆด้วยก็ต้องมีการวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญเลยและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นข้อควรระวังเหมือนกันก็คือเราเนี่ยในฐานะที่เป็นลูกบ้านเป็นเจ้าของห้องเจ้าของยูนิตนั้นใช่ไหมครับเราเนี่ยก็ต้องไปแจ้งกับทางนิติก่อนไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามอย่างเรื่องการรีโนเวทห้องหรือว่าทำให้เกิดเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องไปแจ้งนิติก่อนเพื่อนิติเนี่ยจะได้แจ้งเรากลับมานะครับว่าเราจะสามารถทำงานได้ช่วงเวลาไหนได้บ้างไม่เกินเวลาไหนอย่างเงี้ยครับเพราะว่าด้วยความที่เราอยู่คอนโดเนาะแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านที่อยู่รอบข้างเยอะๆอย่างเงี้ยครับก็อาจจะทำให้การรีโนเวทหรือว่าการทำงานปรับเปลี่ยนปรับปรุงห้องของเราเนี่ยอาจจะไปรบกวนเพื่อนบ้านได้นะครับยังไงเนี่ยก็ต้องแจ้งนิติก่อนครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องของการกั้นห้องอย่างเป็นสัดส่วนสำหรับสตูดิโอไทป์นะครับก็ทุกคนก็ลองไปชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่าเราเองเนี่ยจะเหมาะกับวัสดุแบบไหนก็คือไปดูถึงไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่อยู่ในห้องการทำงานว่าจะทำอะไรบ้างชอบดูหนังชอบฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปสำรวจตัวเองนะครับและอาจจะต้องคำนึงถึงในอนาคตนะครับว่าถ้าไปนานๆแล้วเราอยากจะรีโนเวทเนี่ยจะลำบากเราไหมมันจะรื้อถอนได้ยากมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องคิดเผื่อไปในอนาคตด้วยเนาะถ้าพียกตัวอย่างเนี่ยถ้าสมมติว่าผนังยิปซัมอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เรารื้อมันก็จะมีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือราคาใช้จ่ายสูงขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะเป็นม่านจะดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยครับหากชอบคลิปนี้นะครับพีก็อยากให้เพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับต้องบอกว่า EP เนี้ยเป็น EP ที่ทางลูกเพจของเราเนี่ยเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับการกั้นห้องต่างๆอย่างให้เป็นสัดส่วนอะไรอย่างเงี้ยครับพีทและ New Lifestyle นะครับก็ไม่รีรอก็เลยจัดคลิปนี้ให้เลยนะครับเพื่อนๆเองก็เช่นกันนะครับพูดคุยกับเราผ่านช่องทาง YouTube ก็ดีหรือว่า Inbox ทางเพจคอนโดนิวก็ดีนะครับหากมีข้อสงสัยในการแต่งห้องยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะทางเราจะหาคำตอบมาให้นะครับสำหรับในวันนี้พีทต้องไปแล้วสวัสดีครับ